เอาชามะนาวที่หนึ่งครับผมเอาแมงโก้แพชชั่นสมูทตี้ครับ135บวก95 230นะฮะก็ยังไม่ทันคิดเลย 230 ค่ะ ไอ้ สวัสดีครับบล็อกเกติครับตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลบางนากันเพราะว่าวันนี้มันมีการแข่งขันคะแนนคิดเร็วระดับประเทศเลยแล้วทำไมอยู่ดีถึงมาสนใจการคิดเลขเฉยเลยช่วงนี้ผมเป็นเมคเกอร์ใช่ไหมหลายๆครั้งที่ผมวาดแบบอะไรเงี้ยมันก็มีเลขที่เราต้องคำนวณดิเมนชันต่างๆแล้วผมก็เจอหลายๆครั้งที่ผมจะต้องแบบควักเครื่องคิดเลขออกมาแล้วก็กดวันหนึ่งอ่ะหลาย10 รอบอ่ะรำคาญตัวเองบางทีแค่เลขหลักหน่วยหลัก10เนี่ยมันควรจะคิดในหัวได้ไวๆแบบอย่างมั่นใจแต่เราไม่มีความมั่นใจนั้นเลยเว้ยคือผมก็เลยไปรีเสิร์ชมาว่ามีวิธีไหนที่ผมจะไม่ต้องพกเครื่องคิดเลขไหมผมสามารถคำนวณได้ไวขึ้นก็เลยไปเจออีกวิธีหนึ่งเขาบอกว่ามันคือการใช้ลูกคิดแต่ลูกคิดก็ต้องควักออกมาอยู่ดีนี่ครับใช่ลูกคิดก็ต้องควักออกมาอยู่ดีแล้วมันจะแก้ปัญหานี้ยังไงมันแก้ปัญหาที่ว่าถ้าเกิดเราดีดลูกคิดได้เก่งมากพอเราสามารถที่จะพกลูกคิดไว้ในหัวได้เลยหมายความว่ายังไงก็คือว่าถ้าเกิดเราดีดลูกคิดเนี้ยชำนาญใช่ปะเราสามารถที่จะฝึกฝนน่ะให้เราดีดในอากาศแล้วเราก็เห็นลูกคิดในอากาศเพราะฉะนั้นจะเหมือนว่าเรามีลูกคิดโดยที่เราไม่ต้องพกลูกคิดได้ถ้าเกิดเราฝึกมากพอโอเคทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มมาจากอันนี้ผมเคยโดนบังคับเรียนตอนเด็กแล้วตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โง่เลขเรียนเข้าไปก็ไม่เข้าหรอกเราก็เลยไม่ตั้งใจเรียนทำให้เราก็เรียนแค่ผ่านๆไปเรียนให้แค่อ่านเลขในลูกคิดออกแต่ดีดจริงดีดไม่เร็วดีดช้าแล้วเราก็เพิ่งมาสนใจสิ่งนี้ตอนโตแล้วสมัยนั้นไม่มีเครื่องคิดเลขเหรอสมัยนั้นเครื่องคิดเลขน่าจะแพงมากแล้วก็ที่สำคัญก็คืออากงมีลูก8 คนมั้งทุกคนดีดลูกคิดเป็นหมดเพราะว่าที่บ้านไม่มีเครื่องคิดเลขลูกคิดมีกี่แบบแล้วรู้ได้ไงว่าอันไหนเหมาะกับเราเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าประวัติเท่าที่ผมเข้าใจนะผมเล่าตรงไหนผิดก็ขออภัยด้วยแล้วก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับประวัติของลูกคิดเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันเริ่มมาประมาณสักแบบหลายพันปีมากๆแล้วเริ่มมาลูกคิดอันแรกของโลกเขาเรียกว่า Stone Abacus คนนึงก็ถือไม้แล้วก็ขีดเส้นลงไปบนพื้นคุณติดผมอยู่3 ไก่ใช่ไหมผมก็ขยับหินจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง3 ก้อนผมรู้ละคุณติดผมอยู่3 ไก่ภายในเย็นนี้นะคุณเอาไก่มาคืนผมเท่าไหร่ผมจะขยับลูกเนี้ยกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณคืนไก่ผมครบอย่างอันนี้คือลูกคิดที่เก่าแก่ที่สุดหลังจากที่เขาใช้ลูกคิดนี้มาเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันใช้ยากว่ะแปลว่าทุกที่ที่เราไปเราต้องมีทรายแต่ทุกที่ที่เราไปมันไม่มีทรายเว้ยทำไงดีวะเอางี้เราพกทรายไปด้วยเขาก็เลยทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็เททรายลงไปแล้วก็ถือถาดทรายเนี่ยไปทุกที่ที่เขาจะคำนวณแล้วก็หินไปด้วยเป็นลูกคิด portable อันแรกของโลกแล้วเขาใช้ไปสักพักนึงเขาก็เจอว่าเฮ้ยทรายเนี่ยมันพกลำบากเว้ยขยับนิดนึงมันก็เทมันหกหมดละคนจีนเนี่ยเป็นคนคิดสิ่งนี้เขาก็เลยเอาทรายออกแล้วก็เอาไอ้หินเนี่ยเจาะรูในหินแทนหรืออาจจะเป็นไม้ก็ได้นะเอาอยู่ในก้านไม้แล้วก็ให้มันสับวิ่งไปวิ่งมาจึงเกิดมาเป็นลูกคิดระบบแรกของจีนที่ชื่อว่าส่วนพันซึ่งหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้คือลูกคิดส่วนพันของจีนลูกคิดนี้จะมีทั้งหมด2 ลูกบนกับ5 ลูกล่างทั้งลูกล่างและลูกบนถ้าเกิดมันมาชนก้านตรงกลางเราจะนับคะแนนเราจะให้มูลค่ามันแต่ถ้าเกิดมันไม่โดนก้านตรงกลางเราจะไม่ให้มูลค่ามันเลยลูกข้างล่างเขาเรียกว่าลูกบนโลก Earthy Beat ลูกข้างบนเขาเรียกว่า Heaven Beat ก็คือลูกบนสวรรค์ทำไมถึงเรียกอย่างนั้นเพราะว่าลูกข้างล่างมันมีค่าแค่1อันนี้ก็คือ1บวกไปเลย2 3 4 5แต่ว่าถ้าลูกข้างบนมันเป็นลูกละ5เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงมาเนี่ยก็จะเป็น5แล้วถ้าเกิด5บวกอันนี้เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาทุกลูกมาใส่หมดเลยนะ15ซึ่งมันเกินฐาน10ของเราไปเพราะฉะนั้นวิธีการใช้จริงๆก็คือสมมตินี้เป็น15ใช่ไหมเราก็ต้องปัดมันข้ามมาหน่วยนี้ซึ่งตอนนี้ลูกคิดฝั่งนี้พังขออนุญาตข้ามมาตรงนี้สมมติอันนี้คือ15วิธีการเขียน15ให้ถูกต้องคือเราก็ต้องทำอันเนี้ยให้มันเหลือน้อยกว่า10ใช่ป่ะเราก็อาจจะต้องเอา10นี่ออกให้กลายเป็น15ซึ่งอันนี้พอมัน5เต็มเราก็ต้องขยับไปเป็นอันนี้คือตัวเลขถูกต้องคือ15อันนี้ต้องอธิบายเพราะว่าถ้าไม่อธิบายตอนนี้ไปอันอื่นมันจะงงละอันนี้คือลูกคิดแบบจีนส่วนพันซึ่งคนญี่ปุ่นเขาก็เจอว่าเฮ้ยไอ้ลูกคิดเนี่ยมันอยู่มาเป็น100เป็นพันปีนะมันก็ใช้ได้ดีจริงแต่ว่าพอเวลาคำนวณจริงๆเรากลับใช้แค่4ลูกล่างกับ1ลูกบนเท่านั้นเองเพราะว่า4ลูกล่างกับ1ลูกบนบวกกันมันก็เท่ากับ9แล้วเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็เลยถ้างั้นเราเอาลูกบนกับลูกล่างออกได้ไหมวะคำตอบคือได้มันจึงเกิดมาเป็นลูกคิดนี่อันนี้เป็นลูกคิดแบบโซโลบันเป็นลูกคิดที่มี4ลูกล่าง1ลูกบนคนญี่ปุ่นเขามินิมอลลงมาเยอะเขามีแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็น1 2 3 4บวก1เป็น5
บวก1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 อันเนี้ยก็จะเป็น9พอ9ปุ๊บจะบวกอีก1แทนที่จะเป็นบวกนี้เป็น10เขาข้ามเลยเขากลายเป็นอย่างนี้โอเคอันนี้คือโซโลบันญี่ปุ่นเขาก็ทำลูกคิดที่มัน simplify ลงมา และนี่ก็เป็นเวอร์ชั่นที่เกือบทุกคนในโลกที่คิดในหัวด้วยลูกคิดใช้ลูกคิดเวอร์ชันนี้ในหัวของเขาลูกคิดเนี้ยด้วยความที่มันมินิมอลลงมาใช่ไหมมันจะมีหลายๆจังหวะที่ปัดเลขอย่างเช่น8นะฮะมันจะมีสูตรในหัวเลยนี่ที่ผมพูดมาคือผมพูดสูตรนะผมอยากจะบวก3ผมก็ต้องลบ7แล้วบวก10ลบ7แล้วบวก10เห็นไหมว่ามันมีการที่ผมคิดในหัวเยอะโดยที่มันไม่ได้ปัดจริงอันเนี้ยเราต้องใช้การทดในใจบ้างใช่แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องทดในใจเลยก็ได้ใช่เพราะฉะนั้นหลังจากที่ไอ้ลูกคิดนี้ถูกประดิษฐ์ออกมาด้วยคนญี่ปุ่นจากนั้นไม่นานคนรัสเซียก็ออกมาด้วยลูกคิดใหม่ชื่อว่าลูกคิดชอตตี้มันเอาข้อดีของจีนมาใช้บางส่วนเพราะฉะนั้นที่รัสเซียมันจะเป็นลูกคิดที่มี10ลูกต่อหน่วยทุกครั้งที่ปัดมันไม่ต้องทดใจมันเห็นเลยและลูกคิดนั้นปัจจุบันยังถูกใช้อยู่ที่รัสเซียเขาก็จะมีลูกคิดชอตตี้อยู่ข้างๆเพื่อปัดให้คุณดูว่าเขาไม่ได้โกงคุณนะคุณสามารถคำนวณตามได้เลยของรัสเซียคือตรงข้ามกับญี่ปุ่นก็คือแม็กซิมอลเอาให้คุณเห็นชัดๆเลยญี่ปุ่นคือมันมินิมอลขนาดที่อันนี้เป็นแค่ทางผ่านของจริงคือสิ่งนี้จะไม่มีละจะไปใส่ในหัวเพราะฉะนั้นลูกคิดที่ทันสมัยที่สุดในโลกนี้เรียกว่า My Abacus ก็คือลูกคิดที่อยู่ในหัวอยู่ในใจของเราภาษาไทยเขาเลยเรียกสิ่งนี้ว่าจินตคณิตเพราะมันคือการรวมจินตนาการกับคณิตศาสตร์เข้ามาอยู่ด้วยกันคือการที่เราจินตนาการลูกคิดในหัวได้ซึ่งปัจจุบันผมก็ซ้อมมาประมาณเดือนกว่าแล้วใครที่ติดตาม IG ผมคุณจะเห็นว่าผมดีดเกือบทุกวันเลยแล้วมาที่งานนี้ได้ไงครับคือว่าตอนแรกที่ผมเริ่มสนใจลูกคิดผมก็ดีดลูกคิดลง IG ผมใช่ป่ะแล้วก็มีคนหนึ่งทักมาเว้ยสวัสดีครับคุณบอสครับผมเป็นครูสอนดีดลูกคิดนะครับมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เฮ้ยผมก็เลยติดต่อกลับเข้าไปแล้วปรากฏว่าเขาก็เป็นคนที่สอนผมดีดลูกคิดผ่านทางโทรศัพท์แล้วครูเขาก็ชวนผมมางานนี้เพราะเขาก็เป็นหนึ่งในคุณครูที่สอนลูกศิษย์ดีดลูกคิดโอเคครับเดี๋ยวเราไปในฮอลล์การแข่งขันกันเลยดีกว่าเพราะว่าเขาจะเริ่มแข่งดีดลูกคิดกันจริงๆแล้วตอนนี้เราอยู่ที่การแข่งขันในคิดไวมันจะมีการแข่งขัน2แบบนะครับแบบถ้าเป็นผู้เริ่มต้นจะมีลูกคิดวางไว้ให้จะดีดลูกคิดไปด้วยแต่ถ้าเกิดคนที่ชำนาญแล้วจะไม่มีลูกคิดวางไว้ให้จะมีแต่โจทย์อย่างเดียวจะเป็นการแข่งขันแบบ15นาทีหรืออาจจะต่ำกว่านั้นแต่ว่าโจทย์แบบเยอะมากหลาย10ข้อบรรยากาศนะครับก็คือว่าผู้ปกครองยืนเชียร์กันเรียกว่าประตูแตกนะครับบอกให้มาเชียร์ลูกว่าลูกฉันน่าจะเป็นคนที่คิดเร็วที่สุดในบรรดาลูกๆทุกคนหรือเปล่าคือแบบถือดินสอไปแล้วก็ปัดลูกคิดไปมือเดียวกันนะคือโจทย์คือหลายหน้าเลยนะว่าไม่ใช่หน้าเดียวนะสวัสดีครับครูโจ้ครับอยากให้ครูโจ้แนะนำตัวเองหน่อยครับผมสวัสดีครับชื่อครูโจ้นะครับสอนอยู่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับสอนมาได้10 กว่าปีแล้วครับวันนี้ผมมามีแต่เด็กทั้งนั้นเลยครับครูโจ้เลยอยากจะรู้ว่าแล้วอายุมากหน่อยเนี่ยมันเรียนปัดลูกคิดเนี่ยข้อที่1คือมันทันไหมข้อที่2คือแล้วมันยังจะมีประโยชน์อยู่ไหมฮะคือถ้าถามว่าทันไหมเนี่ยมันก็ใช้ได้มันก็ทำได้อยู่แล้วแต่ผู้ใหญ่เวลาของเราที่เราจะฝึกซ้อมครับมันก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าเรามีเวลาทำจริงเรียนรู้ได้เร็วไม่แพ้เด็กอยู่แล้วแล้วมันมีประโยชน์อะไรมากกว่านี้ไหมครับสำหรับผู้ใหญ่ที่จะมาเรียนรู้สิ่งนี้มันเหมือนกับว่าได้ฝึกสมาธินะครับแล้วผลพลอยได้ของมันจริงๆเนี่ยก็คือมันทำให้เรามีกระบวนการคิดที่คำนวณได้เร็วและไวขึ้นก็คือเจอเลขในชีวิตประจำวันคำนวณได้ไวขึ้นแน่นอนใช่ไม่ต้องหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยเห็นไหมไม่ต้องหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาอันนี้คือคีย์เลยครับทางนั้นครูโจ้ผมมีแอปพลิเคชัน FATMath มาครับครูโจ้เป็นแอปพลิเคชันเอาไว้ฝึกจินตคณิตคือมันจะเป็นเลขที่เด้งขึ้นมาเร็วๆทั้งบวกแล้วก็ลบคูณหารไม่ต้องเดี๋ยวจะรบกวนครูโจ้หานักเรียนวันนี้ที่มาแข่งสักคน2คนแล้วกันเอามาต่างช่วงอายุกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดแอปเนี้ยแล้วให้น้องเขาจินตภาพโชว์ซะหน่อยว่าเป็นยังไงครับปูซานนะน้องปูซานนะน้องปูซานอายุเท่าไหร่ครับ6 ขวบเอากี่ตัวเลข5นะโอเคอี
อีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหมโชว์อีกรอบหนึ่งอ่ะมาฮะดูว่ารอบนี้ผมจะคิดทันไหม17ป่ะเอาไม่ใช่22เอาขอบคุณน้องผู้ชายครับ2ข้อถูกหมดเลยนะครับเอากี่หน่วย2หน่วยเอาความเร็วเท่าไหร่8โอเคโอ้โหใกล้พลาดเป็นหลักเดียวอีกรอบหนึ่งโอเคสุดยอดชื่ออะไรครับ ชื่อบอสครับ คนชื่อนี้เก่งจริงๆใช่ไหม ครับ เยี่ยมมากน้องเขาคำนวณ2หลัก8ข้อติดกันใน8วินาที ขอบคุณครับน้องบอยครับเก่งมากเลยครับขอบคุณครับชื่ออะไรครับ ชื่อโฟกครับ โฟครับวันนี้จะมาคำนวณกี่หลัก 2 หลัก 2 หลักภายใน0.67 เลยโอ้เอามาดูนะฮะ10ตัวติดกันตัวละ2หลักห่างกัน 0.6 วินาทีครับครับพร้อมแล้วไปเลยครับทำได้ไงอ่ะ ซ้อมครับ ถูกต้องฮะอีกรอบหนึงฮะ ขอลอง อุ้ยคราวนี้3หลักนะครับแต่ลดเป็น5ข้อโอเคไม่มั่นใจ โอ้พลาดไปนิดหน่อยอีกรอบหนึ่งอ๋อต้องเพิ่มเวลานี่เมื่อกี้มันเร็วมองไม่ทันเลยมองยังไม่ทันขอบคุณมากครับเก่งมากเลยครับชื่ออะไรครับ มะนาวครับ อายุเท่าไหร่ครับ 13จะ14 ครับ ดีดมานานยัง ดีดมาตั้งแต่เด็กนะครับ โอเคโชว์หน่อยครับมะนาวลูกผมอ๋อเหรอครับ อันนี้คือเรื่องจริงๆไหม ครับ ลูกจริงๆเลย ลูกครับ อ๋อถ้างั้นลูกอาจารย์โจ้ครับทุกคนครับ จะเอากี่หน่วยครับผม 3 หลัก 3 หลัก 5 บรรทัด 0.6 วินาทีต่อข้อมีลบด้วยครับมีลบด้วย ไหวไหม มาอยากเก่งต้องเกิดเป็นลูกอาจารย์สอนลูกคิด บอกเลยรอบหนึ่งได้ไหมอีกสักทีโอ้พลาดไป1อีกรอบขอโทษขอลองวิชานิดนึงเพิ่มเวลาให้ ไม่น่ารอด อ่ะ โอ้ โอ้ ยังไม่เคยลอง โอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เก่งมากเลยเมื่อกี้ผมลองซัดให้น้องเข้าไป6หลักผมอยากลองวิชานะฮะปรากฏว่ามันเยอะเกินไป วันนี้ก็จบไปแล้วครับคุณโจ้กับการที่เรามาชมบรรยากาศการแข่งขันคณิตคิดไวของปีนี้ครับคุณโจ้ก็อยากให้คุณโจ้แบบช่วยฝากอะไรกับคนดูทางบ้านหน่อยทั้งคนที่เคยดีดลูกคิดแล้วเลิกดีดไปแล้ว หรือคนที่ยังไม่เคยดีดและกำลังสนใจจากคลิปเนี้ยครับคุณโจ้ ครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับเห็นความสามารถของน้องๆแล้วนะครับ ต้องลองครับคือจะได้สมาธิแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือจะได้คิดเลขเร็วแบบน้องๆที่แสดงความสามารถให้ดู เชิญชวนครับทุกคนลูกคิดจะได้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งครับผม อยากให้ทุกคนแบบว่า
เปิดใจให้ลูกคิด ใช่ นะฮะเพราะว่ามันอาจจะช่วยอะไรเราได้มากกว่าคิดเลข ใช่แน่นอนครับแน่นอน โอเคครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe นะครับ ไปดีดลูกคิดที่ไหนก็ได้คุณอยากดีดนะครับ แล้วเจอกัน